สวัสดีครับผมกิตตินจาก The King Fisherman อันดามันซีนะครับวันนี้เราก็มาทำคอนเทนต์อีกหนึ่งคอนเทนต์นะครับที่ต่อเนื่องจากเมื่อคืนนี้เราได้ไปสำรวจรอบเกาะหาดทรายดำอีกหนึ่งรอบนะครับแล้วก็ได้ไปเจอบังบุญมีตามนัดแล้วก็ไปหาปลากันนะครับเพราะว่าบังบุญมีวางอวนไว้แล้วก็ได้ปลากระพงที่เห็นตามคลิปก่อนหน้านี้นะครับวันนี้เราก็เลยมาทำเมนูกระพงทอดฉบับมรสุมนะครับมันเป็นอย่างไรเราไปติดตามดูกันนะครับ
เสร็จแล้วเมนูปลากระพงทอดน้ำปลาฉบับมรสุมเครื่องหาไม่ได้ติดฝนแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันอร่อยสักแค่ไหนนะครับขอบคุณครับ